สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆชั้นอนุบาล3/2ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาฝึกอ่านออกเสียงกับหนังสือภาพเพื่อพัฒนาทักษะการอ่านออกเสียงชั้นอนุบาลปีที่3เรื่องรถเรือเครื่องบินเรื่องและภาพโดยนางอามินะอาแดครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านปาแดรูสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต2เด็กๆพร้อมที่จะฝึกอ่านออกเสียงกับคุณครูหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้วเราไปฝึกอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะไปกันเลยค่ะคำที่1นะคะเด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะรถเก๋งหรูอีกครั้งนะคะรถเก๋งหรู2รถตู้ใหม่เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะรถตู้ใหม่3รถไฟยาวเด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะรถไฟยาว4นะคะเด็กๆขาวรถจี๊ปเด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะขาวรถจี๊ป5นะคะเด็กๆ10ล้อหนักเด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ10ล้อหนัก6นะคะเด็กๆตักแมคโครเด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะตักแมคโคร7นะคะเด็กๆโก้รถตุ๊กเด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะโก้รถตุ๊ก8นะคะเด็กๆบรรทุกใหญ่เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะบรรทุกใหญ่9นะคะเด็กๆเรือใบส่ายเด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะเรือใบส่ายและสุดท้ายนะคะ10ไกลเครื่องบินเด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะไกลเครื่องบินเดี๋ยวเรามาทวนไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆเด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะรถเรือเครื่องบินรถเก๋งหรูรถตู้ใหม่รถไฟยาวขาวรถจี๊ป10ล้อหนักตักแมคโครโก้รถตุ๊กบรรทุกใหญ่เรือใบส่ายไกลเครื่องบินสำหรับหนังสือภาพเรื่องรถเรือเครื่องบินคุณครูก็มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ